สวัสดีครับผมสตางค์มาจองพิเปอร์นะวันนี้จะสอนโค้งมีดท่าคือเจอแอเรียลครับแอเรียลโอ้ถือกล้องแล้วมันโยนไม่ค่อยนี่คล้ายๆกับอะไรอะวินมิลนะครับคล้ายๆกันอันนี้จะโยนโอเคมาสอนกันเลยนะครับจับด้านไหนก็ได้อันนี้แล้วแต่เลยด้านใบผมจับด้านใบเพราะเวลามันโยนมาเนี่ยปุ๊บมันจะได้เป็นมีดเลยโอเคจับด้านใบนะครับปล่อยด้านใบอย่างนี้แล้วคุณก็โยนปุ๊บสมมติเวลามันลอยมาเนี่ยแค่นี้แหละลอยมาอย่างนี้ถ้ามันยังไงไม่มีภาพช้าด้วยก็โยนง่ายๆแหละมันปิดนี่ไม่สำคัญครับจะปิดยังไงก็ได้ครั้งหน้าจะมาสอนแบบแนวนอนนะครับคือแบบไม่ใช่แนวนอนเดี๋ยวเขาเรียกว่าจับแบบคว่ำโอเคชอบไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับอย่าลืมกระทืบไลค์ด้วยโอเค